ผู้คนทั่วโลกกำลังค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่สำคัญของชีวิตที่ต้องการคำตอบอย่างเร่งด่วนเมื่อ 200 ปีที่แล้วศาสดาสองพระองค์พระบ๊อบและพระบาฮาอุลลาห์เสด็จมาเพื่อให้คำตอบสำหรับคำถามเหล่านั้นอันเป็นแสงธรรมใหม่ให้กับโลกผมเติบโตขึ้นที่ฝั่งทิศใต้ของเมืองผมถูกเลี้ยงดูโดยแม่ที่เป็นคนผิวดำและพ่อเป็นคนผิวขาวส่วนใหญ่แล้วผมโตมากับแม่เราจึงอาศัยอยู่ที่ชุมชนที่ประชาชนเป็นคนผิวดำผมเข้าโรงเรียนที่มีแต่คนผิวดำมีคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันหลายคนที่กำลังถูกกดขี่ด้วยระบบที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความเจริญของพวกเขาตั้งแต่แรกแล้วเราจะแก้ปัญหาอคติระหว่างเชื้อชาติและความอายุติธรรมระหว่างเชื้อชาติได้ยังไงกันล่ะครับเราจะสร้างระบบที่เอื้อให้ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางจิตวิญญาณและทางวัตถุได้อย่างไรในภูมิภาคของเราผู้มีวรรณะสูงที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐในโรงเรียนในสถานที่สาธารณะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจเสมอเพราะเหตุนี้คนรวยก็ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นส่วนคนจนก็ยิ่งจนลงเมื่อไรความเหลื่อมล้ำระหว่างวรรณะจะหมดไปเสียทีครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวชาวชิลีที่มีความเชื่อแบบดั้งเดิมศาสนาและวิถีชีวิตชุมชนเป็นส่วนสำคัญเสมอมาฉันเคยคิดมาตลอดว่าเราไม่สามารถตั้งคำถามใดๆเกี่ยวกับประเพณีดั้งเดิมเหล่านี้ที่พวกเราเพียงทำตามๆกันมาฉันโหยหาการที่ใครสักคนจะมาบอกกับฉันว่าเธอคิดต่างจากคนอื่นได้นะมีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกที่แตกต่างจากคนอื่นได้นะเมื่อผมคิดถึงวัยเด็กหรือช่วงวัยรุ่นของผมมันเป็นสังคมที่มีความรุนแรงและเป็นสังคมที่แตกแยกและสิ่งเหล่านี้ก็ถูกแสดงออกมาด้วยสงครามบ่อยครั้งคนที่คุณรู้จักถูกฆ่าตายด้วยความที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ทุกแห่งหนมันจึงยากที่จะมีวิสัยทัศน์ของชีวิตที่ดีกว่าหรืออยู่เหนือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นผมเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีที่พวกเราใช้ชีวิตกันในประเทศนี้ทำไมเราถึงเป็นสังคมที่มีสงครามเราก็ไม่ได้ดูแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเราแตกต่างกันมากขนาดนั้นเชียวเหรอสังคมที่ดิฉันเกิดและเติบโตขึ้นมานี้มีประเพณีอันงดงามเป็นของตัวเองและดิฉันก็ชอบประเพณีเหล่านี้มากอย่างไรก็ตามยังมีทัศนคติที่กดขี่ผู้หญิงให้อยู่ในตำแหน่งที่ด้อยกว่าผู้ชายและทัศนคตินี้ได้กลายเป็นอุปสรรคสำหรับเด็กผู้หญิงที่จะเรียนหนังสือและพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ta'lim olishlari, rivojlanishlari uchun to'siq bo'lib qoladi. ทำไมเราถึงไม่ให้โอกาสแก่ผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกันล่ะคะผู้หญิงอย่างเราก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระผู้เป็นเจ้ามิใช่หรอคะตอนที่พ่อแม่ของฉันหย่าร้างกันฉันอายุประมาณ 8-9 ขวบในวัยนั้นคนเราไม่ค่อยเข้าใจผลกระทบในระยะยาวสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
การรวมตัวกันระหว่างสองคนที่ก่อให้เกิดชีวิต มันพังทลายลง มันทำให้ฉันสงสัยว่าอารมณ์ของความกลัว ความโกรธ ความขมขื่น ความรู้สึกหมดหนทางจะหายไปได้ยังไง เพื่อจะได้มีความสุขใจ ความหวัง ความสามารถที่จะสร้างความสามัคคีขึ้นมาใหม่ ภายในครอบครัวของตัวเอง ที่ผ่านมาผมรู้สึกหลงทางไม่มีเป้าหมาย ผมเป็นคนไร้ความใฝ่ฝัน เป็นคนไม่มีอัตลักษณ์ใดๆ สิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่งคือการต้องละทิ้งประเทศของตนเองละทิ้งบ้านของตนเองละทิ้งครอบครัวของตนเอง ผมตัดสินใจออกจากอิรักด้วยเหตุผลบางประการ ทั้งเรื่องทางกายและทางใจ พวกเรามักจะยุ่งกับการโต้เถียงเพื่อพิสูจน์ว่าความคิดเห็นของฉันดีกว่าของเธอ ศาสนาของฉันดีกว่าของเธอ ชนชาติของฉันดีกว่าของเธอ มนุษย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง หรือเพื่อก่อให้เกิดการทำลายล้าง และสร้างความขัดแย้งที่ไร้ทางออก และไม่มีเป้าหมายร่วมกันครับ Thanks to our girls. ต้องขอบคุณลูกๆที่ช่วยให้เราตื่นในช่วงนี้ของวัน ตอนที่ลูกสาวทั้งสองของเรากำลังเคาะประตูเพื่อขอเข้ามาในห้อง เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลุกขึ้นค่ะ You can see แล้วเราก็จะเห็นแสงสว่างสาดส่องนำมาซึ่งรุ่งอรุณของวันใหม่ I grew up in a ฉันเติบโตในบ้านที่เคร่งศาสนามาก โดยเชื่อว่าศาสนาที่ฉันนับถือนั้นเป็นศาสนาเดียวที่ถูกต้อง but as I grew แต่เมื่อ older, ฉันโต I ขึ้น ฉันเริ่มกังวลใจ พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงยอมรับศาสนาอื่นหรอกหรือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนเกิดอยู่อีกมุมหนึ่งของโลก และเขานับถืออีกศาสนาหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาจะต้องถูกลงโทษงั้นหรือ ฉันไม่เชื่อจริงๆ ว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นแบบนั้น ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้มีหลายศาสนา ในฐานะแพทย์เราใช้วิธีทางการแพทย์ เพื่อชี้ชัดว่าผู้ป่วยเจ็บป่วยเป็นอะไร แล้วกำหนดวิธีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับโรคนั้นๆ พระบาฮาอุลลาทรงเปรียบพระผู้เป็นเจ้าประดุจนายแพทย์สวรรค์ผู้ทรงวางนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์ไว้บนชีพจรของมนุษยชาติ ดังนั้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงส่งพระผู้แสดงธรรมมาให้กับเรา ผู้ทรงมาพร้อมกับการเปิดเผยธรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของยุคสมัยนั้นๆ I love coming here at dawn. ท่านชอบมาที่นี่ตอนรุ่งสางที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยงามและสงบที่นี่คือพระสถูปของพระบ๊อบพระองค์ประสูติเมื่อ 200 ปีที่แล้ว Now, ปัจจุบันนี้ที่นี่เต็มไปด้วยความสุขและแสงสว่างแต่สมัยที่พระองค์ประสูติโลกถูกครอบงำด้วยความมืดมนแห่งการกดขี่ต่อผู้คนมากมาย เมืองชิราสอาณาจักรเปอร์เซียเมื่อทรงพระเยาว์พระบ๊อบทรงมีความพิเศษอย่างมหัศจรรย์พระครูซึ่งรู้สึกทึ่งได้ส่งพระองค์กลับบ้านโดยกล่าวว่าตัวท่านไม่มีสิ่งใดที่จะสอนเด็กผู้มีปัญญาเลิศผู้นี้ขณะที่เด็กคนอื่นเล่นพระบ๊อบทรงเลือกที่จะสวดมนต์และทำสมาธิตามลำพังเมื่อพระองค์ทรงเติบโตขึ้นเป็นพ่อค้าหนุ่มผู้คนต่างชื่นชมในคุณธรรมอันสูงส่งของพระองค์ความอ่อนโยนและความยุติธรรมของพระองค์ในไม่ช้าชีวิตของผู้คนทั่วอาณาจักรเปอร์เซียจะเปลี่ยนไปด้วยการปรากฏองค์ของพระองค์ท่ามกลางพวกเขา
In the mid กลางศตวรรษที่ 19 มีความคาดหวังทั่วโลกถึงการเสด็จมาของพระศาสดาตามศาสนพยากรณ์และในประเทศอิหร่านชายหนุ่มชื่อมุลลาฮุสเซนซึ่งไม่เพียงแต่มีความคาดหวังเดียวกันนี้แต่เชื่อแน่ว่าพระผู้เสด็จตามพันธสัญญาที่เขากำลังค้นหาอยู่นั้นทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วและเป็นภารกิจของเขาที่จะค้นหาพระองค์ให้พบเย็นวันหนึ่งฤดูใบไม้ผลิคริสตศักราช 1844 มุลลาฮุสเซนนักปราชญ์หนุ่มและผู้แสวงหาสัจธรรมกำลังค้นหาพระผู้เสด็จมาตามพันธสัญญาภายหลังการสวดมนต์และถือศีลอดเป็นเวลาหลายสัปดาห์มุลลาฮุสเซนรู้สึกราวกับมีแม่เหล็กดึงดูดตนไปยังเมืองชิราสเมืองที่เลื่องลือเรื่องดอกกุหลาบอันหอมหวานและเสียงเพลงอันไพเราะของนกไนติงเกลเมื่อเขามาถึงประตูเมืองอย่างอ่อนล้าในช่วงพลบค่ำมีชายหนุ่มผู้เบิกบานเดินเข้ามาหามุลลาฮุสเซนและทักทายเขาราวกับว่าเป็นเพื่อนสนิทกันมาแสนนานด้วยความซาบซึ้งในการต้อนรับนี้มุลลาฮุสเซนรับคำเชิญไปยังบ้านของชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ในช่วงค่ำคืนอันสำคัญยิ่งนี้บทสนทนาที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของมุลลาฮุสเซนและจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติขณะที่บทสนทนานี้ดำเนินไปจวบจนรุ่งสางมุลลาฮุสเซนชงนใจเมื่อพบว่าทุกคำตอบที่ได้รับสำหรับคำถามต่างๆของตนยืนยันอย่างไม่มีข้อสงสัยในความจริงของคำประกาศของเจ้าบ้านว่าพระองค์คือพระบ๊อบพระผู้ทรงเสด็จมาตามพันธสัญญาโลกที่หลับไหลอยู่ยังไม่รับรู้ว่าวันแห่งพันธสัญญาของพระผู้เป็นเจ้าได้รุ่งขึ้นแล้ว ฉันคิดว่าเป็นเรื่องน่าสนใจทีเดียวที่ทันทีภายหลังการประกาศศาสนาของพระบ๊อบในเมืองชีราสอาณาจักรเปอร์เซียในสมัยนั้นอีกฝากหนึ่งของโลกคุณแซมมวนมอสกำลังส่งสัญญาณโทรเลขด้วยรหัสมอสเป็นครั้งแรกจากกรุงวอชิงตันดีซีไปยังเมืองบัลติมอร์พฤษภาคมคริสตศักราช 1844 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ข้อความสามารถถูกส่งได้ในทันทีจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งข้อความนั้นคืออะไรหรือพระเจ้าทรงก่อให้เกิดสิ่งใดขึ้นหนอ ในแง่มุมหนึ่งสิ่งนี้ราวกับว่ามนุษยชาติได้รับวิธีการสื่อสารสองวิธีมาพร้อมกันการประกาศศาสนาของพระบ๊อบเปิดทางให้มนุษยชาติสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันในแง่ของจิตใจส่วนความก้าวหน้าด้านโทรคมนาคมตั้งแต่รหัสมอสครั้งแรกนั้นได้นำไปสู่การพัฒนาอย่างไม่เคยมีมาก่อนของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่รวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกันผมได้ยินพระธรรมคำสอนนี้เป็นครั้งแรกที่กรุงเวียนนาตอนแรกผมไม่ได้สนใจอะไรผมพูดตอบด้วยการหยอกล้อเชิงประชดประชันเพราะไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะมีอยู่จริงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีศาสนาใหม่นะครับผมจึงตัดสินใจค้นคว้าด้วยตัวเองและไม่ฟังผู้อื่นฟังแต่หัวใจของตัวเองแต่ทุกก้าวที่ย่างไปเต็มไปด้วยความกลัวผมจึงถามตัวเองว่าเป็นไปได้หรือที่จะโชคดีขนาดนั้นผมโชคดีถึงขั้นที่พระเจ้ายังไม่ทรงหมดหวังในตัวเราและในมนุษยชาติและทรงส่งศาสนทูตองค์ใหม่มางั้นเลยและในช่วงชีวิตของผมเองซะด้วยในช่วงหลายวันและหลายสัปดาห์ภายหลังพระบ๊อบประกาศภารกิจของพระองค์ต่อมุลลาฮุสเซนบุคคลจำนวนหนึ่งได้ค้นหาพระบ๊อบด้วยตนเองและพระบ๊อบส่งท่านเหล่านั้นไปยังจังหวัดต่างๆเพื่อเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระองค์ผู้คนนับหมื่นเลื่อมใสพระองค์แต่สิ่งนี้ทำให้ทางการตื่นตระหนกเจ้าหน้าที่บางท่านปฏิเสธโดยเด็ดขาดที่จะยอมรับว่าพระธรรมของพระบ๊อบนั้นมีมูลความจริงแต่ก็มีบางท่านที่ได้รับการดึงดูดเป็นอย่างยิ่งสู่คำสอนเหล่านั้นพวกนายจำเรื่องที่เราอ่านเกี่ยวกับวาฮิดได้ไหมตอนที่กษัตริย์ชาทรงได้ยินเกี่ยวกับขบวนการเคลื่อนไหวของชาวบาบีและได้ข่าวว่ามีบุคคลหนึ่งกำลังเทศนาสั่งสอนผู้คนอยู่ในเมืองของเขาชื่อเมืองชีราสกษัตริย์ทรงตัดสินใจส่งวาฮิดหนึ่งในผู้คงแก่เรียนที่สุดในอิหร่านในสมัยนั้นทั้งในด้านหลักกฎหมายวิทยาศาสตร์และศาสนาท่านเป็นผู้ทรงมีเกียรติยศและได้รับความเคารพนับถือจากกษัตริย์ชาและสังคมอิหร่าน
เมื่อได้รับหน้าที่จากกษัตริย์ชาให้ตรวจสอบสิ่งที่พระบ๊อบทรงประกาศ วาฮิดผู้มีความภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จต้องพบว่าตนเองไร้อำนาจโดยสิ้นเชิงเมื่ออยู่เบื้องหน้าภูมิปัญญาของพระบ๊อบภายหลังการสัมภาษณ์ร่วมกันเป็นครั้งที่ 3 วาฮิดตัดสินใจหันหลังให้กับยศถาบรรดาศักดิ์ทางโลกและอุทิศทั้งชีวิตของตนต่อการรับใช้พระบ๊อบการที่วาฮิดยอมรับพระบ๊อบและอุทิศตนต่อพระองค์จะนำเขาไปสู่การพลีชีพแก่ศาสนาที่ตนได้อ้าแขนรับพร้อมๆกับสาวกอีกนับพันนับหมื่นในยุคของพระบ๊อบนักบวชพยายามครอบงำประชาชนด้วยประเพณีและข้อบังคับทางศาสนาที่ปฏิบัติซ้ำๆตามๆกันมาโดยไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมีวิวัฒนาการและวิวัฒนาการนี้ก็ได้เกิดขึ้นกับศาสนาด้วยดังนั้นการยอมรับพระผู้แสดงธรรมองค์ใหม่ช่วยให้วิญญาณของเราเป็นอิสระและนำเราเข้าใกล้พระผู้สร้างมากยิ่งขึ้นตอนที่ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับพระบ๊อบฉันค้นพบเรื่องราวของทาเฮเรด้วยและฉันรู้สึกประทับใจอย่างสุดซึ้งทาเฮเรได้รับการศึกษาในยุคที่เด็กผู้หญิงไม่ได้รับการสอนให้อ่านออกเขียนได้ทาเฮเรเป็นสตรีคนแรกที่ยอมรับพระธรรมของพระบ๊อบเธอเข้าใจว่าคำสอนของพระองค์แตกต่างจากคำสอนในอดีตและเป็นสัญญาณที่แสดงถึงการรุ่งขึ้นของยุคสมัยใหม่และด้วยเหตุนี้วันหนึ่งเธอได้เดินเข้าไปในที่ชุมนุมที่มีแต่บุรุษโดยที่ใบหน้าของเธอมิได้ปกปิดไว้ไม่มีผ้าคลุมหน้าการกระทำนี้เป็นเหตุให้บุรุษในที่ชุมนุมนั้นต่างตื่นตระหนกตกใจอย่างที่สุดแต่ด้วยการกระทำนี้ทาเฮเรได้แสดงให้เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกำจัดอคติและความเชื่ออันงมงายในอดีตและย่างเข้าสู่วันใหม่Look up, a dawning day draws its first breath. The world grows light. Our souls begin to glow. สาวกของพระบ๊อบนับพันนับหมื่นคนถูกจับกุมและเข็นฆ่าตัวทาเฮเรเองก็ถูกจับกุมและถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมและมีบันทึกว่าก่อนที่เธอจะถูกประหารชีวิตเธอได้กล่าวว่าเจ้าสามารถฆ่าเราทันทีที่เจ้าต้องการแต่เจ้าจะไม่มีวันหยุดยั้งการปลดปล่อยสตรีให้เป็นอิสระได้ Let warring waves be banished from the world. Let justice everywhere its carpets throw.May friendship ancient hatred's reconcile. May love grow from the seed of love we sow. ชื่อเสียงของพระบ๊อบเพิ่มขึ้นมากจนในที่สุดเจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่มีวิธีหยุดยั้งการแผ่ขยายศาสนาของพระองค์นอกจากการปลงพระชนพระองค์ดังนั้นในปี 1850 ได้มีคำสั่งปลงพระชนพระองค์เมื่อพระบ๊อบตรัสกับฝูงชนที่ลานจัตุรัสในเมืองทาบริสและกับกองทหารที่ได้รับหน้าที่ปฏิบัติภารกิจอันโหดร้ายของการปลงพระชนศาสนาทูตของพระผู้เป็นเจ้า
ผมคิดว่ามันน่าสะเทือนใจมากนะครับเพราะว่าพระบ๊อบทรงยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับสาวกผู้เยาว์วัยที่ชื่ออานิสผู้ซึ่งปรารถนาที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีพระบ๊อบทรงยกอานิสขึ้นเป็นแบบอย่างให้แก่ฝูงชนดูก่อนประชาชนรุ่นดื้อรั้นหากเจ้าได้เชื่อในเราพวกเจ้าทุกคนจะทำตามอย่างเยาวชนผู้นี้ผู้ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเหนือกว่าส่วนใหญ่ของพวกเจ้าวันนั้นจะมาถึงคือวันที่เจ้าจะยอมรับเราและในวันนั้นเราจะไม่ได้อยู่กับเจ้าเสียแล้วผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ตราตรึงใจเมื่อนึกถึงการถูกปลงพระชนของพระบ๊อบคือแนวความคิดของการเสียสละแรงจูงใจเพียงสิ่งเดียวที่พระองค์ทรงมีคือการมอบคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าให้แก่มวลมนุษยชาติต้นไม้ต้นนี้เติบโตจากการเป็นเมล็ดเล็กๆแล้วเมล็ดนั้นก็งอกเงยจนกลายเป็นพืชต้นใหม่เช่นเดียวกับเมล็ดพืชหากพระบ๊อบไม่ทรงยอมสละพระชนชีพพระองค์เองเราก็จะไม่รู้จักพระบาฮาอุลลาห์พระนามว่าบ๊อบมีความหมายว่าประตูพระองค์เสด็จมาเพื่อเปิดทางไปสู่การเปิดเผยธรรมครั้งใหม่ที่จะก่อให้เกิดอารยธรรมใหม่เจ้าหน้าที่คิดว่าได้บทขยี้แสงของพระบ๊อบให้ดับลงแล้วแต่ที่จริงด้วยการปรงพระชนพระองค์พลังใหม่ถูกปลดปล่อยมายังโลกพระองค์ทรงก่อให้เกิดการแยกออกอย่างเด็ดขาดจากอดีตและทรงเตรียมทางไว้สำหรับพระผู้ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าจะทรงแสดงให้ปรากฏพระบาฮาอุลลาห์เมืองแบกแดดเมษายน 1863 พระบาฮาอุลลาห์ผู้ทรงเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของพระบ๊อบเพียงไม่กี่ชีวิตที่รอดจากการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในปีก่อนๆทรงประกาศต่อมิตรสหายของพระองค์ว่าพระองค์คือพระผู้ให้การศึกษาจากสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ที่พระบ๊อบทรงแถลงไว้จากนั้นเป็นเวลา3 ทศวรรษการเปิดเผยพระธรรมอันศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ได้หลั่งไหลอย่างไม่ขาดสายจากปลายปากกาของพระองค์สร้างแรงดลใจให้ผู้คนจากทุกภูมิหลังได้ค้นพบคุณสมบัติอันประเสริฐที่สุดของตนและสร้างแบบแผนวิถีชีวิตแบบใหม่ทว่าในการที่พระองค์นำพระธรรมคำสอนเหล่านี้มาสู่มนุษยชาติพระบาฮาอุลลาห์ทรงทนทุกข์จากการจองจำการทรมานและการถูกเนรเทศหากแต่ไฟที่ถูกจุดขึ้นโดยพระบ๊อบและถูกพัดให้ลุกโชนโดยพระบาฮาอุลลาห์นี้ไม่อาจทำให้ดับลงได้พระบาฮาอุลลาห์ทรงให้คำแนะนำแก่มนุษยชาติดังนี้ดูก่อนประชาชนและพี่น้องของโลกที่โต้เถียงกันอยู่จงหันหน้าของเจ้าทั้งหลายไปสู่ความสามัคคีและจงให้ความเจิดจ้าของแสงแห่งความสามัคคีนั้นสาดส่องมายังเจ้ายุคศาสนานี้โดดเด่นจากยุคก่อนๆเพราะมีพระผู้แสดงธรรมของพระผู้เป็นเจ้าปรากฏถึง2 พระองค์ในเวลาใกล้เคียงกันอย่างน่าอัศจรรย์และในแง่หนึ่งจุดมุ่งหมายของพระบ๊อบคือการช่วยเตรียมมนุษยชาติให้พร้อมสำหรับความสว่างโชติช่วงแห่งการเปิดเผยธรรมของพระบาฮาอุลลาห์
เราเคยมีอคติระหว่างวรรณะแต่เมื่อได้รับพระธรรมคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์เราเริ่มคิดแบบใหม่แต่แล้วผู้คนเริ่มก่อกวนเราเขาพูดกันว่าพวกเขาไปทานข้าวอยู่บ้านคนชนชั้นต่ำที่เป็นวรรณะจันทานเขาไปอาศัยค้างคืนที่บ้านช่างตีเหล็กผู้คนนินทาเราและกล่าวหาพวกเราสารพัดเราประสบกับความอับอายทางสังคมแต่เราเชื่อว่าหากเราไม่อดทนต่อความตกต่ำเหล่านี้เราก็จะไม่สามารถก้าวหน้าไปได้ ครอบครัวของดิฉันเป็นวงตระกูลเดียวกันกับพระบ๊อบลุงของพระบ๊อบเป็นปู่ทวดของคุณตาของดิฉันแต่มีผู้คนอีกหลายล้านคนในโลกที่มีความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณกับพระบ๊อบจริงๆแล้วทุกๆคนหรือมนุษยชาติทั้งมวลมีความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณกับพระบ๊อบและพระบาฮาอุลลาห์ทั้งสองพระองค์เสด็จมาเพื่อให้มนุษย์ทุกคนรวมเป็นครอบครัวเดียวกันปัญหาต่างๆที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ร่วมกันนี้เป็นเสมือนความเจ็บป่วยและการเปิดเผยธรรมของพระบาฮาอุลลาห์คือยารักษาความเจ็บป่วยนั้นสิ่งนี้จะช่วยมอบชีวิตให้เราดังนั้นเราจึงต้องผูกมัดตนเองและลงมือปฏิบัติเลยค่ะต้นไม้ที่โตเต็มวัยจะให้ผลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นส่วนคนเราสัญลักษณ์หนึ่งของการมีวุฒิภาวะก็คือการมีจิตอาสารับใช้ผู้อื่นในทางเดียวกันปัจจุบันนี้มนุษยชาติก็ได้เจริญขึ้นและพัฒนาถึงระดับที่เรียกได้ว่ามีวุฒิภาวะแล้วเช่นกันดังนั้นในบริบทนี้สิ่งที่พวกเราทำก็คือการพยายามมีจิตอาสารับใช้มนุษยชาติและกลุ่มนี้ที่ผมทำงานอยู่ด้วยนี้กำลังเรียนรู้วิธีพัฒนาความรู้ในด้านการผลิตอาหารเพื่อว่าชุมชนรอบๆตัวเราจะได้รับประโยชน์จากความรู้นี้ขอยินดีต้อนรับสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการของศูนย์เอ็นกุงกุเพื่อเกษตรชุมชนโดยใน10 ปีที่ผ่านมาศูนย์นี้มุ่งเรียนรู้ว่าจะส่งเสริมการจัดโครงการด้านการศึกษาในระดับชุมชนได้อย่างไรSo, from the weeds that we've picked, what are the names of these species? ชาวสวนบริจาคเมล็ดพันธุ์แล้วเรานำมาปลูกที่นี่เราศึกษาร่วมกับชุมชนท้องถิ่นเพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งพาการใช้เมล็ดพันธุ์ที่จำหน่ายตามท้องตลาดมากจนเกินไปคนที่คุณเห็นอยู่ที่นี่เป็นผู้ส่งเสริมเกษตรกรรมพวกเราเชื่อในทฤษฎีและการลงมือปฏิบัติครับนี่แหละเป็นวันของพระผู้เป็นเจ้าที่ฉันเคยอ่านมาก็คงจำเป็นต้องใช้ความเพียรพยายามของมนุษย์ปุถุชนอย่างเรานี่แหละค่ะพระผู้เป็นเจ้าทรงประทานพรพิเศษให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้กลายเป็นสวรรค์ที่เราทุกคนต้องการเป็นเวลานานที่เราไม่กล้ามาที่นี่เพราะเราไม่รู้จักใครในละแวกบ้านนี้และไม่มีคนที่นี่เข้าร่วมกิจกรรมเลยแต่เมื่อเราเริ่มค้นพบเยาวชนจำนวนหนึ่งและพวกเขาเริ่มจัดกิจกรรมหลักของตัวเองผู้คนรอบๆตัวเขาก็เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมและเปิดโอกาสให้คนแปลกหน้าเข้ามาในละแวกบ้านของตนเราเริ่มสังเกตเห็นทีละเล็กทีละน้อยถึงความอุ่นใจที่รู้สึกได้และการมีปฏิสัมพันธ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายกับเพื่อนบ้านทุกๆคนในละแวกนั้นซึ่งเราไม่สามารถทำได้เมื่อ5 ปีที่แล้ว
พื่อนบ้านเหล่านั้นล่ะค่ะที่ลุกขึ้นมามีจิตอาสาที่จะรับใช้นำลูกหลานของตนมาร่วมกิจกรรมและเป็นห่วงเป็นใยเด็กๆทุกคนในชุมชนไม่ใช่ห่วงแค่ลูกหลานของตัวเองการจัดกิจกรรมเหล่านี้ในชุมชนเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเพราะเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเด็กและเมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวเด็กมันก็จะส่งผลแผ่กว้างไปทั่วทั้งละแวกบ้านและจะขยายออกไปอีกและนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำใช่ไหมคะคือการแบ่งปันข่าวสารแห่งความสามัคคีของพระบาอุลาไปทั่วโลกการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลการเปลี่ยนแปลงด้านจิตวิญญาณและชีวิตที่มีจิตอาสาในการรับใช้ผู้อื่นฉันนึกภาพชีวิตตัวเองที่ปราศจากการรับใช้ไม่ออกเลยล่ะค่ะคิดว่าชีวิตคงจะไม่สมบูรณ์ตั้งแต่สักการะสถานนี้เปิดต้อนรับผู้คนการเข้ามาของผู้คนเป็นไปในลักษณะที่น่าทึ่งมากเลยค่ะมีโอกาสอย่างไร้ขีดจำกัดที่จะนำจิตใจของผู้คนใกล้เข้ามาหาการเปิดเผยธรรมของพระบาฮาอุลลาห์โดยไม่ขึ้นกับความพยายามของเราที่จะนำการเปิดเผยธรรมของพระบาฮาอุลลาห์ไปสู่ประชาชนพระบาฮาอุลลาห์กำลังทรงเชื่อมโยงกับหัวใจของทุกคนในเมืองซานดิเอโกและนี่เป็นสิ่งที่เราไม่อาจหยุดยั้งได้เลยในพระธรรมลิขิตของพระบาฮาอุลลาห์และพระบ๊อบแนวคิดของการกราบไหว้สักการะเป็นสิ่งที่ประสานรวมเข้ากับการมีจิตอาสาที่จะรับใช้พระบ๊อบตรัสว่าวันแห่งการกราบไหว้สักการะเพียงอย่างเดียวซึ่งเคยถูกนับว่าเพียงพอแล้วนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วและเวลามาถึงแล้วที่ไม่มีสิ่งใดนอกจากเจตนาอันบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งได้รับการหนุนด้วยการกระทำอันวิมลบริสุทธิ์จะเป็นที่ยอมรับในสายพระเนตรของพระองค์วิสัยทัศน์ของสักการะสถานแห่งนี้คือที่ที่ผู้คนเข้ามาสวดมนต์อธิษฐานจากทุกภูมิหลังจากหลากหลายกลุ่มชนแต่ยังรวมถึงการที่เขาเหล่านั้นหลั่งไหลออกจากวัดแห่งนี้เพื่อไปกระทำการจิตอาสาเพื่อรับใช้มวลมนุษยชาติจริงๆแล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ฉันไม่ค่อยรู้ว่าศาสนาบาฮายคืออะไรฉันได้ไปที่วัดเป็นครั้งแรกและตอนอยู่ที่นั่นฉันรู้สึกประทับใจมากจนอยากเรียนรู้มากขึ้นค่ะก็พยายามพูดคุยกับผู้คนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้ฉันไปร่วมชุมนุมอธิษฐานและนั่นคือวิธีที่ฉันพบชุมชนนี้พวกเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับงานที่กำลังทำอยู่ในละแวกบ้านและสำหรับฉันมันชัดเจนที่สุดแล้วว่าวิธีนี้เป็นการทำงานเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโดยเริ่มจากระดับชุมชนแล้วค่อยๆทำงานเพื่อมุ่งไปสู่การช่วยให้โลกกลายเป็นที่ที่ดีขึ้นฉันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องเข้าไปมีส่วนร่วมให้ได้เลยค่ะตอนนั้นผมอยู่ในช่วงกำลังค้นหาเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาและผมก็ได้ไปที่สักการะสถานและนั่งฟังพระธรรมต่างๆที่นั่นโดยรวมแล้วสิ่งนี้ช่วยให้ผมเห็นวิสัยทัศน์ว่าเราคือใครในฐานะปัจเจกบุคคลและในฐานะกลุ่มคนพวกเราเป็นครอบครัวแห่งมนุษยชาติครอบครัวเดียวกันไม่ใช่แบ่งแยกเป็นชนชาติที่แตกต่างกันและประเด็นนี้ต้องแก้ไขด้วยวิธีทางด้านศีลธรรมหลายคนเมื่อเข้ามาในวัดนี้และสัมผัสพลังบางอย่างในขณะที่เดินผ่านประตูเข้ามาพวกเขาอยากรู้ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดบรรยากาศเดียวกันนี้ในชุมชนของตัวเองชาวบาฮายและเพื่อนๆกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้มาระยะหนึ่งแล้วโดยการเชิญผู้คนจากละแวกบ้านของตนมาที่บ้านเพื่อสวดมนต์ร่วมกันพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ชุมชนต้องมีจากนั้นก็พยายามสร้างศักยภาพเพื่อให้ตัวเองสามารถมีจิตอาสารับใช้ในสิ่งที่จำเป็นต่างๆของชุมชนเหล่านั้นดังนั้นข่าวสารนี้ที่พระบาฮาอุลลาห์ทรงนำมาคือเครื่องมือทางการศึกษาที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความมืดมนนี้ Bizni
ในประเทศของเรามีประเพณีการทำขนมสุมาลัก เราจะทำอาหารนี้ในช่วงวันแรกของฤดูใบไม้ผลิทุกปี กระบวนการปรุงค่อนข้างซับซ้อน และต้องมีการร่วมมือกันของหลายๆคน ในลักษณะเดียวกัน การทำงานร่วมกันเพื่อการศึกษา และความเจริญก้าวหน้าของสังคม ก็ต้องอาศัยความร่วมมือและการช่วยเหลือกัน มีเยาวชนเกือบ 50 คนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในบทเรียนต่างๆของการศึกษาทางด้านศิลธรรมโครงการนี้ส่งผลอย่างใหญ่หลวงต่อเด็กผู้หญิงโดยช่วยให้พวกเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญที่การศึกษามีในชีวิตของเขาดังนั้นเช่นเดียวกับการที่เราแบ่งปันขนมหวานสุมาลักกับผู้อื่นเราก็แบ่งปันพระธรรมคำสอนและโครงการนี้กับผู้อื่นด้วยตอนนี้พวกเรามีกันราว 200 คนที่กำลังพยายามสนับสนุนให้เกิดความเจริญในหมู่บ้านของเราพระธรรมคำสอนเหล่านี้คือเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างความสามัคคีและความก้าวหน้าในหมู่บ้านของเราทั้งสตรีและบุรุษมีความรับผิดชอบเดียวกันนี้ร่วมกันในการช่วยให้เกิดความก้าวหน้าของสังคมและผลที่พวกเรากำลังเห็นเป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่ของหมู่บ้านของเราเท่านั้นนะคะแต่เป็นของโลกทั้งใบและทุกๆประเทศเลยค่ะเมื่อนึกถึงประเทศไอร์แลนด์เหนือพระธรรมคำสอนของพระบาฮาอุลลาและพระบ๊อบมีความหมายเป็นพิเศษประเทศนี้เป็นสังคมที่แบ่งแยกกันเพราะเรื่องศาสนามาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศเลยทีเดียวเราได้ขับรถผ่านชุมชน2 แห่งที่แสดงพื้นที่อาณาเขตของตนเองอย่างชัดเจนมากโดยขึ้นป้ายหรือแขวนสัญลักษณ์ต่างๆในละแวกบ้านของตนเองเหมือนเป็นการประกาศให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราเป็นคุณต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสิ่งนี้นะในบริบทของเมืองเบลฟาสต์เดอะฮับนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันสื่อถึงการพยายามเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับสิ่งที่มีไว้สำหรับทุกคนเธอจำได้ไหมที่เราคุยกันเรื่องความรู้คุณการรู้สึกขอบคุณและการเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆในชีวิตโอ้จริงสิเธอจำได้เธอต้องจำได้ชุมชนละแวกบ้านนี้มีผู้คนที่หลากหลายมากและหลายคนที่นี่เป็นคนหนุ่มสาวและเขาก็เริ่มเห็นภาพแวบหนึ่งว่าการที่ผู้คนทำงานร่วมกันนั้นเป็นอย่างไรเราพยายามทำให้สถานที่นี้สวยงามเพื่อให้เป็นที่ที่ผู้คนสามารถเข้ามาแล้วรู้สึกถึงสิ่งที่อาคารนี้แสดงออกมาซึ่งก็คือแสงแห่งความสามัคคีนั้นมีอานุภาพมากจนสามารถส่องทั่วไปพบให้สว่างไสวในกระบวนการเชิญเพื่อนๆในท้องถิ่นนั้นให้มาที่เดอะฮับเจตนาอยู่ที่เบื้องหลังคำเชิญนั้นคือการที่มนุษยชาติเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือหลักการที่เป็นแรงจูงใจหลักเลยครับสิ่งที่เราพยายามทำคือการทำงานกับคนหนุ่มสาวที่มีความสามารถที่จะมีวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตของไอร์แลนด์เหนือที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้หลักคำสอนพื้นฐานของพระบาฮาอุลลาคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมนุษยชาติความจงรักภักดีอันดับแรกของคุณคือความจงรักภักดีที่มีต่อมนุษยชาติและสิ่งนี้จะต้องอยู่เหนือความจงรักภักดีที่คุณมีต่อประเทศชาติหรือต่อชนชาติของคุณ
เป็นเวลา3 ปีแล้วที่เรามารวมตัวกันเพื่อปฏิบัติภารกิจจิตอาสารับใช้ร่วมกันทุกๆคนในหมู่บ้านผู้นำชุมชนนักสังคมสงเคราะห์เจ้าของกิจการธนาคารชุมชนและพ่อแม่ของเด็กๆที่เข้าร่วมชั้นเรียนเด็กบาฮายพวกเขาทุกคนกำลังช่วยเหลือเราในโครงการรับใช้นี้ผมปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมา 21 ปีแล้วครับ ตอนที่โครงการของบาฮายริเริ่มขึ้น ผมได้รับคำเชิญให้ไปปรึกษาหารือร่วมกับทีมงานของพวกเขา กิจกรรมบาฮายที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราช่วยให้งานของผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านง่ายขึ้นครับ เพราะเดี๋ยวนี้หมู่บ้านเราปลอดภัยไร้กังวล ผมได้รับข้อเสนอแนะต่างๆและการศึกษาในด้านศีลธรรมที่มีอยู่ในโครงการของบาฮายกำลังช่วยพัฒนาชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างขาดไม่ได้จริงๆค่ะที่เด็กๆจะเข้าร่วมชั้นเรียนเด็กและรับการศึกษาทางด้านศีลธรรมต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์การเดินในวิถีทางแห่งความจริงทำอย่างไรให้เป็นผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นไม่ควรมีระบบวรรณะอีกต่อไปครับกลุ่มต่างๆไม่ควรแบ่งแยกกันควรจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมนุษยชาติสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นพัฒนาการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยอาศัยพระธรรมและหลักคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์พวกเราเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของผู้คนในภาษาที่เขาใช้กันในความประพฤติของพวกเขาและในหน้าที่การงานของพวกเขาเราเห็นพระธรรมคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์ถูกนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในทางปฏิบัติจริงๆครับ Got a flat tire, I got a spare. So we're going to color it straight. We can all paint one and then look at them and be like, okay, that's it. This is what we're working towards, just so we have something that we've actually done, and then it's easy to learn or think about how we're here เรามารว together. มตัวกันในวันนี้เพื่อทำงะตูสำหรับครอบครัวของเรา ในประเทศทองกาการทำงะตูเป็นกระบวนการที่อาศัยการทำงานร่วมกันค่ะเมื่อเรามองไปที่งะตูที่สวยงามผืนหนึ่งสิ่งที่เราเห็นคือความรักและความอดทนอย่างมหาศาลและยังเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถทำงานร่วมกันเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเขาเองซะอีกพวกเรากำลังพยายามสร้างสิ่งหนึ่งที่เราทำร่วมกันในฐานะครอบครัวที่สามัคคีกันรู้ไหมครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีส่วนร่วมทำเช่นกันแต่น้ำตาผมมันไหลออกมาเพราะผมรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ครอบครัวของเรามีความสามัคคีกันมากขึ้น พวกเราอยากทำสิ่งนี้ในช่วงปีที่มีความหมายพิเศษมากๆซึ่งก็คือปีครบรอบ200ปีวันคล้ายวันประสูติของพระบ๊อบมีพระธรรมของพระบ๊อบที่งดงามอยู่บทหนึ่งซึ่งพระองค์ตรัสว่าใครก็ตามที่มีอำนาจครอบครองเหนือสิ่งใดก็ตามจะต้องยกระดับสิ่งนั้นไปสู่ความสมบูรณ์เลิศอย่างที่สุดเพื่อว่าสิ่งนั้นจะไม่ถูกพรากจากสวรรค์ของตัวมันเองถ้าหากเรามีอำนาจในการควบคุมวัฒนธรรมในครอบครัวของเราจะทำอย่างไรเพื่อยกระดับวัฒนธรรมนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่มีความสมบูรณ์เลิศที่สุดหากเรามีวิสัยทัศน์ของชุมชนที่สามารถสวยงามขึ้นได้มีความสามัคคีมากขึ้นได้เราก็มีความรับผิดชอบที่จะพยายามทำให้ชุมชนของเราเป็นเช่นนั้นขึ้นมาจริงๆนี่เป็นวิธีที่งดงามมากที่จะช่วยให้เรามีมุมมองหรือมีเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกับพระธรรมคำสอนของพระบ๊อบและพระบาฮาอุลลาห์พวกเขากำลังเรียนรู้ร่วมกันและมีความเข้าใจว่าการทำงานร่วมกันในครอบครัวนี้มีประโยชน์สำหรับทั้งชุมชนอย่างไรบ้างและสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แยกออกจากกันนี่คือสิ่งที่พระบาฮาอุลลาห์ทรงทำเพื่อพวกเรา
เรามีทีมงานที่เป็นเพื่อนสนิทกันในเวียนนา โดยพวกเราทุกคนมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน มีทั้งคนเปอร์เซีย คนออสเตรีย คนอาหรับ และนับว่าเป็นบุญของเรานะครับ ที่ได้มีส่วนรับผิดชอบต่อการสร้างชุมชนของพวกเราร่วมกัน นากาและฮามูดีเป็นคนเคิร์ดทั้งคู่ ส่วนพวกเราที่เหลือเป็นคนอาหรับทุกคนเลย การมาร่วมกันแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นที่อื่นหรอกเนอะว่าไหม ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปเลย คือการค้นพบหนทางแห่งการมีจิตอาสาที่จะรับใช้ผู้อื่น คาเฟ่ภาษาเป็นความคิดที่เกิดจากโครงการของยุวชน เมื่อพิจารณาว่าเยาวชนซึ่งมีอายุระหว่าง 11-15 ปีได้เข้าโรงเรียน และได้เรียนรู้ภาษาท้องถิ่นอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงสามารถมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อาวุโส และผู้ที่กำลังประสบกับความยากลำบากในการเรียนรู้ภาษาท้องถิ่น กลุ่มคนอายุดังกล่าวนี้มีพรสวรรค์มากมายจริงๆครับและในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีความรู้สึกถึงการมีเป้าหมายในชีวิตและความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างชุมชนที่มีชีวิตชีวาที่นี่เราเห็นความหลงใหลในความงามอย่างแท้จริงคือเมื่อผู้คนมากมายจากหลากหลายศาสนาและภูมิหลังที่แตกต่างกันมาอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนที่สมัครสมานสามัคคีและช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั้นเราก็จะเห็นการขับเคลื่อนกลุ่มประชากรกลุ่มหนึ่งไปสู่พระธรรมคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์สัจธรรมที่จริงแท้แน่นอนที่สุดคือความรักครับความรักคือสิ่งที่เราแบ่งปันกับทุกคนในสังคมความรักคือเหตุผลที่เรามีชีวิตครับดูกรประชาชนของโลกแท้จริงแล้วแสงสว่างอันเจิดจ้าของพระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏขึ้นในท่ามกลางสู่เจ้าแล้วพร้อมด้วยพระคัมภีร์อันไม่มีผิดพลาดนี้เพื่อว่าสู่เจ้าจะได้รับการนำทางอย่างถูกต้องไปสู่วิถีแห่งสันติและโดยได้รับอนุญาตจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้ก้าวออกมาจากความมืดไปสู่แสงสว่างและสู่หนทางแห่งสัจธรรมนี้ที่ยืดยาวออกไปไกลโพ้น